ผมว่าเมื่อท้องทะเลอุดมสมบูรณ์พวกเรารวมถึงสัตว์นานาชนิดก็จะอยู่กันได้อย่างเป็นสุขไปด้วยกันครับแต่ปัจจุบันได้เกิดปัญหาขยะทะเลเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกทะเลในอาเซียนเป็นทะเลที่สวยในระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นอุทยานธรรมชาติปะการังตุ๊บาตาฮาในประเทศฟิลิปปินส์เกาะบาหลีในประเทศอินโดนีเซียหรืออย่างประเทศไทยเราเองก็มีหมู่เกาะสุรินทร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเช่นกันครับแต่ความสวยงามนั้นลดลงเมื่อเราประสบปัญหาขยะในทะเลประชาคมอาเซียนให้ความใส่ใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากจึงขอให้เกิดเวทีหารือเรื่องการลดปริมาณขยะทะเลในกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลขยะทะเลและหาแนวทางในการรับมือไม่ให้ปริมาณขยะบนบกไหลลงทะเลเพิ่มมากขึ้นส่วนผมเองก็พยายามที่จะลดจำนวนขยะในทะเลด้วยการให้ความสำคัญกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อให้เยาวชนเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลเพื่อให้คนรุ่นนี้สามารถส่งต่อทะเลที่สวยงามให้กับคนรุ่นหน้าในทั้งภูมิภาคอาเซียนนี้ได้ครับทุกคนสามารถมีส่วนสร้างอาเซียนให้ยั่งยืนไปด้วยกันนะครับ